กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากับช่วงชันเรือนะคะสำหรับภารกิจแรกที่เรานำมาฝากในวันนี้กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่16สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดผสมเทียมโคสถานีผสมเทียมออกให้บริการเกษตรกรผู้เลี้ยงโคจำนวน2รายดังนี้นะคะ 1. ได้ทำการผสมเทียมให้กับโคของนายสมัครคงอุดโดยใช้น้ำเชื้อโคพ่อพันธุ์อเมริกาบามันแดง 2. ได้ติดตามลูกโคเกิดของนายสมแท้ประชาจักรได้ลูกโคเพศผู้สีน้ำตาลสายพันธุ์อเมริกาบามันแดงน้ำหนัก25กิโลกรัมในพื้นที่ตำบลดงมูลเหล็กและตำบลบ้านโคกอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์มาอีกหนึ่งภารกิจนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่46สำนักงานพัฒนาภาค4หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกบริการผสมเทียมให้กับโคของสมาชิกในพื้นที่ที่รับผิดชอบเพื่อเป็นการพัฒนาสายพันธุ์จำนวน1รายซึ่งเป็นโคของนางสาวนพรัตน์ศรีเทพแม่โคชื่อเด็กผสมพ่อพันธุ์บามั่นชื่อแบงค์ในการนี้เจ้าหน้าที่ผสมเทียมได้สอดแทรกการปฏิบัติข่าวสารปลูกฝังแนวคิดการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ณบ้านเลขที่1/2 หมู่ 2 ตำบลท่าสะท้อนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาภารกิจสุดท้ายของรายการนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาค4หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดส่งเสริมอาชีพเข้าพบประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยเจ้าหน้าที่ชุดมอบแร่ธาตุก้อนให้กับนายชำนาญชุมไฝทองบ้านเลขที่163หมู่ 2 ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาอยู่จุดไหนอย่างไรขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังขับขี่รถด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ